มีใครคิดเหมือนผมไหมว่าเที่ยวไทยกำลังมาทั้งสำหรับต่างชาติและสำหรับคนไทยด้วยผมเพิ่งกลับจากที่ภูเก็ตตรงช่วงสงกรานต์ครับเป็นครั้งแรกที่เที่ยวสงกรานต์ที่ภูเก็ตแล้วก็เพิ่งรู้ได้ครับว่าภูเก็ตเขาเล่นสงกรานต์กันแค่วันเดียวแต่ทริปนี้ไม่ใช่แค่เล่นสงกรานต์เพราะเราจะไปทัวร์เกาะยอดฮิตตลอดกาลอย่างหมู่เกาะพีพีครับไปเกาะไข่หรือบางคนเรียกว่าเกาะแมวแวะอ่าวลิงกินข้าวที่เกาะพีพีดอนเหมาเรือหางยาวชมปิเละลากูนเล่นน้ำดูปลาการ์ตูนแบบใกล้ๆดำน้ำตื้นหน้าถ้ำไวกิ้งตามรอยลีโอนาร์โด ดิแคปริโอในภาพยนตร์เรื่อง The Beach ที่อ่าวมายาดูดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าที่แหลมพรหมเทพกินติ่มซำร้านโลคอลไปจิบกาแฟและชิมขนมที่ร้าน Mad Hog Tavern เหมือนหลุดเข้าไปในโลกเวทมนต์ของแฮร์รี่พอตเตอร์เลยครับไปต่อที่สวนนกภูเก็ตประทับใจกว่าที่คิดนะทานอาหารร้านมิชลินร้านดังของภูเก็ตอย่างหมอมูดงรอบนี้ได้เจอพี่สาวของเจ้าของร้านได้รู้ที่มาของร้านได้รู้จักของหวานพื้นเมืองของภูเก็ตด้วยครับก่อนจะไปดูคลิปเต็มอย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับคุณตาขับรถจากชุมพรมารับหลานที่สนามบินและมุ่งหน้าไปหาดไม้ขาวต่อรถ3 ล้อเพื่อไปดูเครื่องบินครับสนุกไหมเมื่อมาถึงหาที่นั่งวางขาตั้งกล้องเล็งไปที่รันเวย์ก็รู้สึกแปลกใจว่าทำไมไม่มีเครื่องบินลงผ่านไป10 นาทีเอะใจหรือวันนี้เครื่องบินไปแลนด์ถึงฝั่งใช่ครับลมเปลี่ยนทิศแต่ก็ยังดีที่ได้ถ่ายเครื่องบินเทคออฟถือว่าไม่เสียเวลาเพราะบริเวณหาดไม้ขาวช่วงเช้ามีจุดนั่งพักที่ร่มรื่นแนวต้นไม้บังแดดได้นอนพักชาร์จพลังครับตอนนั่งรถ3 ล้อกลับคนขับบอกว่าให้โหลดแอป Flight Radar ไว้ดูทิศครั้งต่อไปผมก็รู้แล้วว่าให้ทำกันบ้านเรื่องนี้มาก่อนออกจากหาดไม้ขาวแวะหามื้อเช้าและกาแฟข้างทางมาเจอร้านบางก๋วยเตี๋ยวเรือสั่งบะหมี่แต่เส้นดูแปลกๆขนาดเส้นใหญ่กว่าบะหมี่ถามพนักงานถึงได้เข้าใจว่าคนภูเก็ตเรียกสิ่งนี้ว่าเส้นเหลืองจะคล้ายๆหลักซาที่สิงคโปร์กับมาเลเซียครับหลังจากทานมื้อเช้าเสร็จเราก็เข้าเช็คอินที่โรงแรมและออกไปเล่นสงกรานต์ในเมืองภูเก็ตจนถึงช่วงเย็นครับเราไปจอดรถริมหาดป่าตองปล่อยให้เด็กๆเล่นน้ำทะเลจนแสงหมด ตอนนั่งรถกลับโรงแรมได้เห็นบรรยากาศข้างทางร้านต่างๆมีคนเต็มร้านบางร้านก็จัดปาร์ตี้ต่อ
วันนี้รีบกลับไปนอน เพราะพรุ่งนี้เช้ารถตู้จะมารับที่ท่าเรือครับ หน้ากากกินนิ่วนะใกล้ถึง Good morning, check in over here. You already have number. อย่างนี้นะคะ คนไทยทั้งหมดเลยไหมจ๊ะ แล้วก็มีจ่ายเพิ่มอีก 4,500 ตรงกันนะ สแกนให้ไหมเอ่ย สแกนตรงนี้ได้เลย ที่ออฟฟิศทัวร์เกาะของ Sea Star จะมีกล้องแอคชั่นแคมให้เช่า มีฟินให้เช่า มีแว่นกันแดด เสื้อผ้า หมวก รองเท้า ชุดว่ายน้ำ ครีมกันแดด ราคาไม่แพงเลยครับ บริเวณตรงกลางมีเครื่องดื่มแบบกด มีเครื่องชงกาแฟสด บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ขนมปัง แยม เนย เค้ก แซนด์วิช ไส้กรอก ขนมขบเคี้ยวทานเล่น มาอิ่มที่นี่ได้เลยครับ ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะล่องเรือออกเดินทางทัวร์เกาะกันแล้วครับ พี่สีชมพูเชิญทางนี้นะคะ สีขาวชมพูเชิญทางนี้ได้เลยจ้ารองเท้าแตะรบกวนถอดรองเท้าก่อนขึ้นเรือนะคะรองเท้าชายหาดไม่ต้องถอด บ๊ายบาย นะคะ จูเนียร์ 12 จินนี่ พร้อมยังจะมินพร้อมไหมจูเนียร์พร้อมเปล่า ชิปเด็ก5 ตัวเลย เรือของเรานะคะมีชื่อว่าเรือปลาหยันเก้านะคะ ปลาหยัน เรือ เก้า ปลาหยันเก้าค่ะรบกวนทุกท่านจำชื่อเรือของเรานิดนึงนะคะ เพราะว่าวันนี้ทุกที่จอดเนี่ยเรือก็จะเยอะแล้วก็คล้ายกันหมดเลยค่ะนะคะแต่เรือของเรามีชื่อว่าอะไรนะคะ บายันเก้า ค่ะวันนี้เราจะไปเที่ยวเกาะพีด้วยกันนะคะไกด์สุนะคะวันนี้ทุกท่านเรียกน้องได้เลยว่าไกด์สุนะคะวันนี้สุก็จะมากับไกด์พี่เล็กเก้นะคะพี่เล็กเก้ค่ะแล้วก็มีน้องโค้กนะคะเป็นตากล้องของเราในวันนี้นะคะน้องโค้กจะเป็นตากล้องที่ถ่ายรูปสวยที่สุดในบริษัทเราเลยเดี๋ยวตอนกลับมาตอนเย็นเราก็จะเห็นรูปเราปริ้นบางส่วนใส่ในเฟรมนะคะมาดูก่อนได้ซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะแต่ว่าระหว่างวันให้น้องโค้กถ่ายรูปก่อนนะคะแล้วก็กัปตันของเราวันนี้จะเป็นกัปตันบังเดิร์กนะคะขอเสียงปรบมือให้กัปตันบังเดิร์กค่ะเดี๋ยวเราจะแจกหน้ากากให้กับพี่ๆ1 เซตต่อ 1 ท่านค่ะตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงเกาะไข่ เป็นจุดแรกที่เราจะมาจอด ไปหาแมวได้ไหมไปหาแมว ได้เดินไป แล้วก็มีหน่วยงานมาฉีดยาอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าถ้าโดนแมวข่วนถ้าจะไปโรงพยาบาลก็ได้นะ เพราะว่าเรามีประกัน ปลาหางเดี๋ยวมันกัด เล่นได้พี่ตรงนู้นมีตุ้นเล่นน้ำอยู่นั่น มันจะหางจับมันไม่ให้จับ ชาวบ้านบนเกาะก็จะเปิดร้านค้าร้านอาหารเลี้ยงชีพครับ หาดบนเกาะนี้เป็นทรายละเอียดสีขาว น้ำทะเลสีฟ้าสวยงามมากๆครับ สวยไหมทีนี้เล่นทรายอ่ะคะจมินและก็อย่างที่ไกด์บรรยายว่าเกาะนี้มีอีกชื่อว่าเกาะแมว เพราะมีแมวเยอะจริงๆครับ ข้ามมาอีกฝั่งของเกาะ
ก็จะเป็นหาดอีกแบบที่เต็มไปด้วยหินครับ ก่อนขึ้นเรือเดินทางต่อบนเกาะจะมีสเตชันขนมและเครื่องดื่มบริการครับ ไม่เจอละ น้ำส้มอร่อยไหมเจนนี่ กินให้ดูหน่อย ดูแมวบนเกาะไข่แล้ว แวะไปดูลิงบนอ่าวลิงกันต่อครับ เดี๋ยวเราต่อทางขวามือของเราจะเป็นอ่าวลิงนะคะ บริเวณตรงนี้จะเรียกว่าอ่าวสามหาดหรือว่าอ่าวลิงเล็กนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราจะลงหาดไปดูลิงกันค่ะ ห้ามให้อาหารลิง ได้มาเจอจริงๆ ก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ดุอย่างที่คิดนะ แต่เราก็ต้องปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ครับ อย่าไปแย่ อย่าไปใกล้มากเกินไป ตอนนี้เราก็ออกจากอ่าวลิงไปขึ้นฝั่งเกาะพีพีดอนเพื่อเดินไปทานอาหารกลางวันแบบบุฟเฟ่ต์ครับ น้องอร่อยไหมคะ อร่อยไหมอร่อยไหม จุดนี้จะเป็นจุดที่มีเวลาค่อนข้างเยอะ หลังจากอิ่มแล้วเด็กๆสามารถเล่นที่หาดได้ มาจะมีนะ บริเวณหาดมีต้นไม้เป็นร่มเงาให้เรานอนเล่นดูเด็กๆเล่นน้ำได้ครับ ออกจากเกาะพีพีดอนไปจอดหน้าปิเลลากูนเหมาเรือหางยาวล่องชมปิเลลากูนครับ ดีไปก่อน ไม่น่ากลัวครับไม่น่ากลัวส่งมือมาเลยเหยียบข้ามมาเลย1 2 3เอาหน้า1 2 3มาครบยัง ครบแล้วครับ ครบ สำหรับผมปิเลลากูนเป็นจุดที่ชอบที่สุดในเกาะพีพีเลครับหลายๆคนที่เคยมาก็จะรู้ว่ามันสวยจริงๆเขาหินปูนยิ่งใหญ่อลังการโอบล้อมทะเลน้ำตื้นความสวยของที่นี่
ให้ภาพบรรยายแทนคำพูดครับ นอกจากชมความสวยงามของปิเลลากูนแล้วเรือหางยาวจะจอดให้เราเล่นน้ำด้วยครับ ป๊ามาหาหนูหน่อยมาเร็ว และตรงจุดนี้เราได้ยืนใกล้กับบ้านของปลาการ์ตูนเลยครับ พี่ชอบดำน้ำ เก่งมาก มาเองเลยเหรอเนี่ย โอ้โห พี่เก่งมากเก่งกว่าพี่อีก ยิ้มให้กล้องหน่อย โอ้ยแค่ นี่ ถึงเวลาที่ต้องไปต่อแม้กระทั่งตอนนั่งเรือออกจากปิเลลากูนเราก็ยังได้มีเวลาชื่นชมธรรมชาติ เรียกได้ว่าสวยงามยิ่งใหญ่อลังการได้ทุกวินาทีเลยครับ นั่งเรือหางยาวกลับมาที่เรือสปีดโบ๊ทเพื่อเตรียมตัวไปโปรแกรมถัดไปบายจากปิเลลากูนตอนนี้เรามาจอดบริเวณหน้าถ้ำไวกิ้งเพื่อดำน้ำดูปะการังครับ นอกจากดำน้ำแล้วมีซับบอร์ดให้พายเล่นด้วยครับ แล้วตอนนี้เราก็มาถึงจุดสุดท้ายของทัวร์เกาะพีพีนั่นก็คืออ่าวมาหยาครับ ปัจจุบันเราต้องขึ้นฝั่งที่อ่าวโลซามะและเดินต่อไปอ่าวมาหยาครับ ใช้เวลาเดินไม่นานข้างทางมีร่มเงาจากต้นไม้ตลอดทางครับ เดินตามทางไปเรื่อยๆก็จะถึงอ่าวมาหยาครับ ตอนมาครั้งแรกผมว้าวมากใจเต้นแรงอ้าปากเองตามธรรมชาติและครั้งนี้ก็ยังรู้สึกเหมือนเดิมครับก่อนจะเดินทางทริปภูเก็ตผมหยิบหนังเก่ามาเปิดดูเรื่อง The Beach เพื่อมาตามรอยริชาร์ดที่แสดงโดยลีโอนาร์โด ดิคาปริโอเรื่องนี้ตั้งแต่ปี 2000 ลองมายืนจุดเดียวกับที่ริชาร์ดเคยอยู่ตรงนี้แล้วจินตนาการว่าเวลาได้ผ่านไป 26 ปีแต่ที่เดิมตรงนี้ยังสวยเหมือนเดิมดูเรื่อง The Beach แล้วจะเข้าใจเลยครับว่าทำไมตัวละครแซลที่เป็นผู้จัดตั้งชุมชนถึงได้รักเกาะนี้มากๆและอยากเก็บไว้ไม่ให้มนุษย์คนอื่นๆมาพรากมันไปจากชีวิตของแซลต้องบอกก่อนว่าปีนี้ข้อจำกัดมันเพิ่มขึ้นนะครับ2 ปีที่แล้วผมยังลงได้ถึงเข่าตอนนี้ปักธงแดงชัดเจนเจ้าหน้าที่อุทยานยืนเป่านกหวีดไม่ให้นักท่องเที่ยวล้ำเข้าไปในทะเลครับแล้ววันนี้ลมค่อนข้างแรงผิวน้ำไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่เลยมองไม่เห็นฉลาม
โชคดีที่ครั้งที่แล้วยังได้เห็น แต่นี่แหละครับเสน่ห์ของธรรมชาติไม่แสดงตัวไม่เรียกร้องความสนใจมีแต่จังหวะเท่านั้นที่จะทำให้เราได้เจอกับมันเดินเล่นบนหาดจะเจอกับก้อนหินก้อนนี้ไม่รู้คนอื่นคิดเหมือนผมไหมว่าเหมือนก้อนหินมันยิ้มให้บริเวณใกล้ๆใต้หน้าผาหินปูนตรงนี้น่านอนมากครับวิวคล้ายๆกับแบ็กกราวด์ของ Windows 10ตอนนี้ก็ถึงเวลากลับไปขึ้นเรือแล้วครับอยากบอกว่าถ้าจอดเรืออ่าวโรสมะก็สวยไม่แพ้อ่าวมายาเลยครับนั่งเรือออกจากอ่าวโรสมะซึ่งเป็นที่สุดท้ายของโปรแกรมทัวร์ครั้งนี้โมเมนต์นี้แหละที่ผมเชื่อว่าใครที่มาเที่ยวที่นี่ต้องคิดในใจว่าแล้วเจอกันอีกนะกลับมาถึงท่าเรือความประทับใจมันยังอยู่ครับผมเพิ่งมาค้นพบไม่นานมานี้ว่าไฟล์รูปจะสวยละเอียดแค่ไหนถ้าเก็บไว้แค่ในมือถือหรือในคอมมันก็ยังไม่รู้สึกตราตรึงเท่ากับรูปใส่กรอบที่มาจากสถานที่นั้นๆผมเลยเหมารูปที่ชอบกลับบ้านครับแต่วันนี้มันยังไม่จบครับรถตู้ของบริษัททัวร์มาส่งที่โรงแรมเรารีบขับรถไปดูดวงอาทิตย์ตกที่แหลมพรหมเทพจุดชมดวงอาทิตย์ตกยอดฮิตของไทยแนะนำว่าพอเริ่มเห็นรถเยอะๆมองหาที่จอดข้างทางแล้วเดินต่อครับและเมื่อฟ้ามืดสนิทขับรถกลับโรงแรมจะเห็นได้ว่าไม่มีใครเล่นสงกรานต์เลยและก็ได้คำตอบจากพนักงานโรงแรมว่าคนภูเก็ตเล่นสงกรานต์กันแค่วันที่13 เมษายนแค่วันเดียวเป็นสิ่งที่ผมเพิ่งรู้หลังจากเกิดมา35 ปีครับใครวางแผนจะเที่ยวสงกรานต์ภูเก็ตอย่าลืมจดข้อนี้ไว้นะสำหรับคืนนี้ก็พักผ่อนครับเช้านี้เราไปกินติ่มซำร้านโลคอลชื่อร้านซาวมาติ่มซำครับเป็นร้านที่ไม่ได้แพลนมาขับรถผ่านก็จอดแล้วเดินเข้าไปเลยเราเลือกติ่มซำจากในตู้เย็นใส่ถาดแล้วยื่นให้พนักงานครับมีทั้งติ่มซำและอาหารอื่นๆด้วยราคาไม่แพงเลยครับอิ่มมื้อเช้าแล้วไปเดินเล่นย่านโอทาวน์เพื่อหาร้านนั่งจิบกาแฟมาสะดุดกับหน้าตาของร้าน Mad Hog Tavern ครับแฟนแฮร์รี่พอตเตอร์เห็นปุ๊บร้องอ๋อแน่นอนเพราะด้านหน้าตกแต่งเป็นแนวโลกพ่อมดแม่มดประตูเอียงๆตามสไตล์ธนาคารกรีนก็อตส์จากเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ครับร้านนี้เราต้องซื้อคูปองคนละ200 บาทและนำไปซื้อเครื่องดื่มและขนมภายในร้านครับอันนี้แลกซื้อได้นะคะเต็มจำนวนนะคะมันเป็นเค้กแบบกาแฟแต่ว่ากาแฟนิดเดียวลองชิมดูเข้าไปด้านในจะเป็นโถงทรงสูงทั้งร้านตกแต่งจัดเต็มเหมือนวิสาดิ้งเวิร์เลยครับไม่ได้มีแค่นี้นะเปิดประตูไปอีกชั้นจะเหมือนกับตรอกแดก้อนเลยครับเจ้าหนูตัวเล็กไปนะสมบัติแล้ว ยังไม่หมดแค่นี้เปิดประตูไปจะเป็นอีกห้องซึ่งเป็นบันไดวนขึ้นไปชั้นลอยอีก
แล้วก็ขึ้นไปเป็นชั้นลอยอีกชั้นครับทางร้านมีพร็อพแจกด้วยถือโคมไฟคนละอันเข้าบรรยากาศเลยครับออกจากร้าน Mad Hawk Tavern ไปเที่ยวสวนนกภูเก็ตกันต่อส่วนตัวค่อนข้างเฉยๆกับนกคิดว่าไม่ค่อยมีอะไรมากแต่เดี๋ยวลองมาดูพร้อมกันครับนกเงือกหัวงอกที่สวนนกภูเก็ตนี้ไม่ได้มีเฉพาะนกนะครับ จะมีอะไรบ้างตามไปดูต่อครับมาถึงจุดที่ผมชอบมากๆนั่นก็คือ Parrot House ไม่รู้ว่านกแก้วมันเลือกเกาะคนจากอะไรคนที่ไม่โดนนกเกาะก็ไม่โดนเลยแต่ผมคนเดียวโดนนกแก้ว4ตัวลุมเกาะพร้อมกันเลยครับจักรจีสุดๆ เกาะหนูบ้าง โอ้2 ตัวแล้วทำไมมันชอบหัวป๊าเนี่ย ขึ้นมา จักรจีอุ้ยอีกแล้วอ่ะ 3 ตัวแล้ว โอ้ยขึ้นมือเราบ้างสิขึ้นมือเราบ้างสิขึ้นมือมาโอ้จักรจีอุ้ย4 ตัวกี่ตัวแล้วหอมแก้มมันหอมแก้มด้วยเห็นไหมมันหอมแก้ม4 ตัวเลย มาเร็วด้านหลัง โอ้จักรจีโอ้จักรจีจักรจีโอ้ร้องใส่โอ้คนลุกมาถึงจุดสุดท้ายของสวนนกภูเก็ตเป็นโชว์ตามรอบเดินมาถึงตรงรอบพอดีจบโชว์สวนนกภูเก็ตเริ่มหิวครับขับรถไม่ไกลก็ไปถึงร้านหมอมูดงร้านมิชลินร้านดังของจังหวัดภูเก็ตเลยครับที่มาของชื่อร้านคำว่าหมอไม่ได้แปลว่าแพทย์แต่มาจากชื่อเจ้าของร้านคือกงหมอส่วนคำว่ามูดงคือชื่อของคลองที่ร้านตั้งอยู่
คลองมูดงนั่นเอง เมนูที่เราสั่งวันนี้หมึกผัดน้ำดำปลาทรายทอดขมิ้นข้าวคั่วทอดมันกุ้งน้ำพริกกุ้งขยำอิ่มอร่อยจุกๆไปเลยครับแต่ยังไม่หมดแค่นี้วันนี้เราได้เจอพี่สาวของเจ้าของร้านซึ่งดูแลในส่วนของหวานและยังแนะนำของหวานพื้นเมืองของภูเก็ตพร้อมเล่าเรื่องราววิธีทำแบบไม่กักให้เราฟังด้วยครับ โฮเอ๋วเขาทำจากธัญพืชที่ชื่อว่าโฮเอ๋วใช้ส่วนของเมล็ดนะคะมาแช่น้ำจนเกิดการพองตัวแล้วเอาไปเคี่ยวผสมกับน้ำตามสัดส่วนทีหนึ่งพักไว้1 คืนแล้วก็รุ่งเช้ามันจะเกิดการแข็งตัวสรรพคุณของเนื้อโฮเอ๋วจะแก้ร้อนในนะคะ แล้วเวลาทานแหนมถ้าโบราณเลยเนี่ยจะทานแหนมกับถั่วแดง ครับ แล้วก็ราดน้ำสละน้ำแข็งใช้น้ำแข็งใส่ราดน้ำสละ ครับ ทานแล้วจะชุ่มฉ่ำชื่นใจ หาไม่ได้นอกจากภูเก็ตเท่านั้น เป็นอาหารพื้นเมืองของภูเก็ตอ่ะ อ๋อครับ จ้ะส่วนอีกตัวหนึ่งที่ว่าที่นี่จะทำแล้วก็ขึ้นชื่อให้ชื่อว่าเป็นพระเอกเลยอะนะคะ อ๋อ คือลอดช่องอัญชัน รสช่องอังชัน ตัวลอดช่องจะใช้สีดอกอัญชัน ตัวแป้งก็ใช้แป้งถั่วเขียว ครับ เทคเจอร์เขาใกล้เคียงกับสริมเพราะเราใช้แป้งเดียวกัน อ๋อ เพราะ ครั ฉะ บ นั้นเวลารับประทานเนี่ยจะเสิร์ฟกับแตงไทยหรือใช้แค่ลอดช่องอย่างเดียวก็ได้ ครับ หรือจะใช้ลอดช่องบวกแตงไทยบวกทับทิมก็ยังได้ อ๋อ เพราะไอ้3 ตัวเนี้ยมันจะไปด้วยกันได้ ครับ ค่ะหาทานที่อื่นไม่ได้นะคะ โอเคครับ เพราะว่าเนื้อลอดช่องเนี่ยหาทานได้ที่นี่แหละเพราะ โอเค ที่อื่นเนี่ยจะเป็นสริม ได้ครับ งั้นจัดมาเลยครับ ลอดช่องหมวกแตงไทยนะคะ ครับ แล้วก็โคเอ๋ว ครับผม โคเอ๋ว1 ด้วย 2 นี่คือเนื้อของมันใช่ไหมฮะ ใช่ค่ะเนื้อโคเอ๋ว ว้าว คล้ายๆเยลลี่อะเนาะ ใช่ค่ะ แล้วก็อันนี้อะไรนะ เราชอบไง รสช่องอัญชันสีสวย ชอบ ให้ลูกกิน อันนี้คือโอ้ยเหรอนุ่มๆดู แต่ลอง มาถึงละเดี๋ยวคุยกับเขาไม่รู้ เหมือนวุ้นเนี่ยเนื้อใสๆสรรพคุณคือแก้ร้อนในแต่เขาบอกถ้วยเดียวไม่ช่วย ขอลองกินไอ้นี่หน่อยดิลอดช่องอ่ะอันนี้ลอดช่องอัญชัน สีเป็นสีอัญชัน ชอบสีเนี้ยอร่อย สีนี้ลอดช่องอัญชัน หลังจากอิ่มท้องแล้วก็นั่งเล่นในร้านต่อสักพัก บรรยากาศในร้านร่มรื่นครับ เป็นซุ้มไม้หลังคาฟางขึงผ้าซับความร้อนอีกชั้นเป็นเอกลักษณ์ของร้าน ตั้งอยู่เหนือบ่อปลาน้ำใสๆและตรงนี้ยังติดกับป่าชายเลนกับคลองมูดงด้วยครับ ทางเข้าอาจจะดูลึกลับซับซ้อนหน่อยๆจนหลายคนขนานนามว่าเป็น Hidden Gem ของภูเก็ตที่ตอนนี้ไม่รับแล้ว และเวลาเที่ยวมีความสุขมันก็หมดไวจริงๆตายายมาส่งหลานๆที่สนามบินภูเก็ตก่อนจะบินกลับมาใช้ชีวิตตามปกติที่มีความทรงจำดีๆกลับมาด้วย และเจอกันอีกในทริปหน้าสวัสดีครับวิดีโอ